คุณรู้ไหมเกิดพายุมาเสียหายเยอะมากเหรออยากเห็นไหมไปดูนะคะคุณผู้ชมคะโอ้ทำไมเงียบอย่างเงี้ยโอ้ทำไมเงียบอย่างนี้นี่ไงเงียบอะไรเล่าบ้านเรือนเนี่ยพังดูเนี่ยมันเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดอ่ะคุณผู้ชมดูนะคะว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงบนถนนมิตรภาพเส้นขอนแก่นอุดรธานีเนี่ยล้ม40 กว่าต้นนั่นระยะทางเนี่ยเกือบ1 กิโลเมตรเลยนะคะโอ้แถวนี้เนี่ยมีบ้านชาวบ้านมีห้างทั้งโลตัสเอ็กซ์เพรสหลังคาเนี่ยหลุดไปเลยดูสิคะเทศบาลตำบลหนองแวงโนนสะอาดนะคะอำเภอโนนสะอาดค่ะขนาดนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับกลางวันแสกๆเลยนะคะโนนสะอาดพิทยาสันนะแถวนี้เข้ามาในเส้นสายโนนสะอาดบ้านโพสีสำราญหน้าโรงเรียนเนี่ยก็หักไปอีก20 ต้นนี่ไม่รวมมิตรภาพนะคะแสดงว่าลมแรงมากลมแรงมากค่ะรถนี่สัญจรไม่ได้โรงเรียนต้องปิดเรียนเลยนะคะวันนี้แล้วก็เสาไฟฟ้ายังล้มทับบ้านชาวบ้านและรถยนต์ทำให้มีคนเจ็บ1 คนไฟดับนี่กินบริเวณกว้างเลยนะคะแถวหนองหานกุมภาวาปีเป็นไงโอ้โหที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมใช่ไหมอำเภอกุมภาวาปีหนองหานบ้านผืออำเภอกู่แก้วเมืองอุดรเนี่ยนะคะเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นรวมๆกันแล้วเกือบ100 ต้นนะคะคุณผู้ชมคะมาตามคำพยากรณ์จริงนะอย่างที่ว่าเลยนะคะว่าสิ่งปลูกสร้างไม่แข็งแรงมีโอกาสร่วงพังลงมาได้โรงเรียนบ้านพังงุตำบลพังงุอำเภอหนองหานนะคะแล้วก็โรงเรียนบ้านตาลกลางบ้านดอนกลางตาลเดี่ยวลมพายุเนี่ยหมุนพัดเอาอาคารเรียนพังเด็กๆมาช่วยกันเก็บเศษขยะเศษใบไม้เศษกระเบื้องนี่นะคะมันเหมือนเป็นลมแห้งๆเนาะแล้วอีกที่หนึ่งคุณรัชนีลูกเห็บตกเลยที่ไหนอุดรธานีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนี่ครับอุดรธานีฮะคนที่โพสต์เนี่ยเขาอยู่ที่เดี๋ยวนะบ้านอำเภอเพนหรือเปล่าอยู่แถวอุดรน่ะอำเภอเพนน่ะเขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะเดี๋ยวนะชื่อว่าหมู่บ้านเม็ดใหญ่มากเลยเนาะโอ้โหนี่เอาน้ำแดงราดนะนี่ฮะบ้านโคกกลางอุดรธานีครับพี่น้องค่ะโคกกลางบ้านโคกกลางครับดูฮะโอ้ยน้ำแข็งไม่ใช่น้ำแข็งลูกเห็บแล้วดูนี่ฮะต้นไม้ถูกดูครับพายุพัดหักระเนระนาดทับถนนหนทางนี่ฮะโค่นอย่างนี้เลยนะคุณรัชนีทั้งรากเนี่ยชาวบ้านเขาก็ถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ไอ้ดูนะครับตามที่กรมอุตุบอกจริงๆนะคะวันที่3ถึงวันที่5จะเกิดพายุฤดูร้อนเริ่มจากตอนบนของประเทศไล่ลงมานะคะถึงกรุงเทพปริมณฑลพรุ่งนี้นะคะไปดูจังหวัดเลยหน่อยฮะจังหวัดเลยอำเภอเชียงกลมเป็นยังไงกันบ้างเชียงกลมเชียงคลานตำบลเชียงกลมตำบลเหรออำเภอปากชมนี่ครับบ้านเรือนที่มุงสังกะสีนะฮะโอ้โหเปิดไปหลายหลังเลยนะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางถนนแถวสายบ้านธาตุปากชมหลายจุดนะฮะแล้วก็รถอุบัติเหตุทำให้รถเสียหลักลงข้างทางหลายคันด้วยนะโดยเฉพาะในอำเภอบางสะพุงครับมีอุบัติเหตุมากกว่า10 ครั้งฮะมีผู้บาดเจ็บด้วยนี่ครับโอ้อย่างที่บอกไปนะฮะวันพรุ่งนี้คือพายุเนี่ยถึงวันที่5ชาวกรุงเทพมหานครระวังนะครับป้ายเยอะด้วยขอบอกเอาไว้แต่ต้นเนิ่นเลยนะวันพรุ่งนี้ใช่ไหมหรือวันที่5วันที่4ที่5 2 วันวันที่4ที่5กรุงเทพปริมณฑลนะครับป้ายไหนดูไม่แข็งแรงนะฮะเจ้าของป้ายท่านกรุณานะครับไปตรวจสอบป้ายมีเวลาวันนี้นะฮะรวมทั้งภาคตะวันออกด้วยนะคะวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เนาะก็ไม่น่าเชื่อนะมาเร็วมาแรงหน้าร้อนอย่างเป็นทางการหรือว่าคำว่าหน้าร้อนก็คือหน้าแล้งถูกไหมที่ทางหน่วยงานไหนนะเขาประกาศกรมอุตุกรมอุตุนี่แหละบอกว่าประเทศไทยได้เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการในความเป็นจริงก็คือหน้าแล้งแต่ว่ามันก็มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นี่แหละครับ